ทางตื่นแล้ว Good morning Big house Yep. biggerไปค่ะตามลำน้อยไปดำน้อยมีเพื่อนด้วย2 ตัว Let's go นางวิ่งไปหาพ่อนาง Good morning เห็นไหมคะเห็นไหมมีไอน้ำมีไอหมอกขึ้นจากผืนน้ำด้วยสวยว้าว It's beautiful ตามดำน้อยป้ายมีคนพายเรือด้วยว้าว beautiful farm ดำน้อยได้แล้วไปนั่งพักกินน้ำก่อนต้องบิวอารมณ์ let's go หาเลย come on come this way โอเคอุ๊บ okay you do good girl นางมาแล้วอุ๊บมีรถตามมาข้างหลังขึ้นมาแล้ว and here driver meeting
you sleep good? Do you sleep good? Good morning, my beautiful girl. อันนี้ก็เครื่องซักผ้าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำข้าวกันเจอร้านโปรดพ่อดำน้อยทิวลิปสวย ต้มน้ำชงกาแฟดื่มกันตอนเช้า
พ่อลูกเดินคู่กัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสนามรถแข่งที่มีชื่อว่า Lincoln Speedway กันแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วเข้าไปในสนามค่ะ แล้วก็เป็นบูธขายเสื้อผ้าของบรรดานักแข่ง ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ Pit Area อันนี้ละค่ะก็คือหน้าตาของ Sprint Car Racing มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ Danny Dietrich sideways in turn 4, car stops the racetrack, and we are under caution. Not shooting out of the side of the gate, right to the speedway. Show right back in top in 1 2, Schuhart to the inside, Jacob Allen looking for second. Top 5 will get out of the way to practice session.